สวัสดีระยองฮิ EP 2นะครับผมอ่ามาเที่ยววันธรรมดาครับผู้คนก็เลยน้อยนะครับไม่ค่อยมีใครมาเนาะนี่ถึงทะเลแล้วครับผมหลังจากที่ไปซื้อทุเรียนตลาดนะครับตลาดตะพงนะฮะตลาดผลไม้ตะพงนะฮะก็มาถึงทะเลก็พักผ่อนสักพักหนึ่งกินทุเรียนกินเงาะกินมังคุดอะไรกันไปเรื่อยเฉยนะฮะพอพักผ่อนเสร็จก็ออกมาเดินริมเลนะฮะนู่นเป็นหาดแม่ลำพึงนะครับผมมาพักที่แมกไม้วิลล่านะฮะคืนละ 5,000 นะครับ ที่ผมพักนี่พักเป็นหลังนะครับผมเป็นบ้านครับบ้านเป็นหลังนะฮะคืนละ 5,000 นะครับพัก2 คืนก็ 10,000 บาทท่วนครับก็มีสปอนเซอร์ใจดีพี่สาวนะครับพามาเที่ยวนะครับผมพามาในวันหยุดครับก่อนเปิดเทอมพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันครับก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกครับตอนเนี้ยมันเริ่มเข้าช่วงหน้าฝนแล้วเนาะแต่ที่นี่เขาก็ตกกันประจำนะครับนี่บริเวณที่ก่อนเราจะเล่นน้ำนะครับนี่เขาจะมีอยู่นะครับโปรดระวังนะครับอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ RIP เนี่ยคือสงสัยอ่านว่าลิฟต์ฮะคือเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษใครอ่านได้ก็อ่านไปนะครับนี่นะครับผมก็หาดก็ค่อนข้างจะสกปรกนะครับผมเศษอะไรแต่มีอะไรเยอะแยะนะฮะเดินลุยริมทะเลกันเนาะนู่นทางนู้นน่ะแสนแสบนู่นนี่แสนแสบนะครับแสนแสบเดินอยู่นะครับทางนี้ก็ลูกชายปิมลูกชายครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวฮะก็มีคนมาเดินอยู่นิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับผมก็เดินกระจายกันไปประมาณสัก20-30โอ้โหไม่เยอะไม่น้อยนะครับทางฝั่งทางนู้นนะคนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับน้ำลงครับช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่น้ำลงเนาะขุดปูขุดอะไรกันเยอะรูปูหรือเปล่าเนี่ยเป็นรูปูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่ใช่ชาวเลเนาะรูปูน่าจะเป็นรูปูมั้งครับเนี่ยหาปูกันมั้งโอ้ปูลมครับใช่เมื่อกี้เห็นปูลมวิ่งเข้าไปครับปูลมเป็นรูปูลมนะฮะทันเปล่าจะทันเปล่าเห็นแล้วครับนี่ปูลมนะครับปูลมจะเห็นปูลมเดินกันครับแล้วรูเล็กเนี่ยคือรูปูลมทั้งนั้นเลยครับนี่ก็เป็นหอยอะไรอะหอยกาบนะครับ นี่หอยนี่ขึ้นมาเนาะวางเขาไว้นี่ก็หอยนี่นะครับนี่หอยนี่ครับนี่หอยครับหอยนี่หอย รูเล็กกับปูลมเนี่ยครับนี่ที่เห็นนี่คือปูลมนะครับรูมันนะครับผมตัวเล็กถ่ายไม่ค่อยทันครับนี่
นี่เห็นปูไหมเห็นตัวปูไหมปูลมปูลมปูลมนี่นี่นี่เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปแล้วนะนี่น่าเห็นไหม โอเคเยอะครับโอ้ตรงนี้เยอะแยะเลยนี่เอาวิ่งไปแล้วปูลมเยอะแยะเลยครับโอ้โหนี่ที่เดินนี่นะครับเนี่ยรูปูลมทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเยอะแยะเลยโน่นวิ่งเข้ารูกันเต็มเลยครับที่เห็นนี่รูปูลมทั้งเลยนะครับนี่เดี๋ยววิ่งเข้ารูดูปูวิ่งเข้ารูนี่ปูลมใกล้ๆปุ๊บนี่โอเคครับ EP 2เดินริมเลดูปูลมนะครับก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนเนาะเป็นปูลมนี่ปูลมไปแล้วโอเคครับผมก็เกมนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ